นะครับตามที่สัญญานะเราจะมาพาฝั่งทัวร์ทะเลไกอากันนะครับเพราะฉะนั้นนะมาเราจะไปเล่นที่ฝั่งทะเลไกอาตามที่สัญญานะแป๊บนะครับขอ2สำคัญก่อนสกิลเหลืออีกตั้ง8 อัน4 อันปุ๊บครับมาครับขั้นแรกเราก็ต้องไปที่ท่าเรือดาแลนด์นะมาครับต้องรอหน่อยนะครับมันช้ามาไปที่ฝั่งทะเลไกอาทำไมผมถึงเลือกใช้อีกตัวนี้ไปรู้ไหมครับเพราะที่นั่นโหดเกินนะครับแทงไม่ไหวละต้องใช้ตัวนี้ความแรงสูงละกับความเร็วเท่านี่ครับฝั่งทะเลไกอามานี่ครับมันก็จะเป็นที่อย่างนี้ครับอีชี้ตายนะมาถึงก็ตายเลยนะแบบนี้ครับขี้จดหมายเขาดูกับนักเรียนนะแล้วมันจะมีทางแบ่งออกไปแต่ละทางกันนะเขาจะไปทางไหนก็ตามส่วนเองต้องการนะผมต้องการไปทางกลางนะไปทางไฟกันนะที่ตอนนี้ผมยังไม่มีคิวนะก็ไม่เป็นไรนี่ครับก็แค่ก็มีอันนี้นะแล้วก็คนนะส่วนไอ้ที่อื่นๆก็เหมือนกันนั่นแหละครับแต่แค่มันไม่ใช่สีแดงเขตภูเขาน้ำตกก็จะมีน้ำตกนะครับน้ำตกอย่างเดียวอีกน้ำเรืออะไรวะมันก็ตีกันได้ตามใจชอบมันส่วนนี้นะแล้วก็ส่วนฝั่งทะเลส่วนที่รับสุนไฮก้อนก็มีมันก็เป็นทะเลนะไม่เป็นที่ราบสูงนะก็มีแต่หิมะเลยแหละครับแป๊บนึงนะไอ้แซ่ตอนนี้มึงยังมีคนส่งไม้อยู่เนี่ยอันนึงนะแป๊บนึงนะยังเหลืออีก2โอเคก่อนอื่นเราต้องการช่วยทีมไปถึงทีมกลหนวดแล้วฉันหนวดที่รอดเข้าไปโจมตีตามแผนของเรเว่นโอเคผมขอไปเลือกคิวกันนะมาครับก็จากที่เรารีวิวฝั่งทะเลไกอาแล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ